สวัสดีค่ะรายการเจด้าสตอรี่นะคะเจด้ารู้โลกรู้วันนี้ก็จะพามาล่องเรือนะคะล่องเรือชมวิวสองข้างทางที่ลำน้ำนะคะท่าจีนค่ะเรามาขึ้นท่าเรือที่ตลาดน้ำวัดลำพญาซึ่งจะเปิดบริการวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมทั้งวันหยุดสำคัญนะคะเราก็เดินเข้ามาในตลาดค่ะก็ผู้คนมาช้อปปิ้งจับจ่ายนะสินค้าจากชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนนะคะมีตั้งแต่อาหารผลไม้รากไม้ผักทุกชนิดเลยแล้วก็มีงานหัตถกรรมศิลปะรวมทั้งเสื้อผ้างานฝีมือด้วยนะคะตลาดน้ำลำพญาซึ่งจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะเป็นสัดส่วนของวัดตรงนี้เราก็เป็นท่าน้ำค่ะประชาสัมพันธ์ตรงนี้จะขายบัตรนะคะสำหรับโปรแกรมล่องเรือราคา80 บาทค่ะเรานั่งเรือไปไหนได้บ้างมีวัดบางพระนะคะใช้เวลา2 ชั่วโมงวัดบางภาษีเราก็มาเลือกนะคะโปรแกรมไหนที่เราอยากจะไปนะคะเรือเปิดบริการตั้งแต่ช่วงประมาณ9 โมงนะคะจนรอบสุดท้ายคือบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงอะไรประมาณนี้นะคะได้ตั๋วแล้วได้บัตรก็มานั่งยืนรอนะคะรอเรือเข้าท่ามานะคะนี่เรือของเรามาแล้วเรือมาแล้วนะคะประชาชนที่อยู่ในเรือนั้นเขาไปเที่ยวกันรอบเช้าค่ะก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะใครอยากรับประทานอะไรก็ซื้อขึ้นไปบนเรือได้เมื่อได้ตั๋วแล้วเรือมาแล้วก็เข้าคิวค่ะเตรียมขึ้นเรือไปเที่ยวกันเถอะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะรอจะล่องเรือนะคะไปตามแม่น้ำท่าจีนค่ะโปรแกรมวันนี้คือเขาจะไปที่วัดท่าพระนะคะค่าตั๋วคือ80 บาทประมาณทริปประมาณ2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนก็เยอะอยู่ค่ะช่วงนี้นะคะขอให้นักท่องเที่ยวนะคะช่วยนำตัวเรือเข้ามาด้วยนะคะตัวเรือของเรานะคะจะเป็นสีชมพูกับสีเขียวอ่อนนะคะจะมีพนักงานเดินไปเก็บนะคะเพื่อนๆที่ล่องเรือมาด้วยกันวันนี้นะคะสังเกตว่าหลายโต๊ะเลยนะคะเตรียมอาหารทั้งอาหารทะเลปิ้งย่างนะคะเครื่องดื่มที่เราชอบขนมของลูกๆนะคะแล้วก็ทุกคนก็ประหนึ่งว่ามีพัดและพัดลมเป็นของตัวเองมาด้วยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะใครจะมาเที่ยวก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเครื่องดื่มพัดลมนะคะใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องพกผ้าเย็นๆมาเช็ดให้เด็กๆด้วยนะคะเพราะว่าอากาศอบอ้าวนิดนึงนะคะเมื่อขึ้นเรือแล้วเราก็จะหันไปเจอว่านี่คือภาพของตลาดน้ำวัดลำพญานะคะผู้คนก็วันเสาร์อาทิตย์เยอะมากค่ะเราก็สามารถจอดรถได้ที่วัดแล้วก็เดินเข้ามาที่ริมน้ำนะคะมีขายอาหารอยู่ประมาณหลายร้อยร้านค้าเลยทีเดียววัดลำพญานะคะตลาดน้ำวัดลำพญานะคะเปิดอาทิตย์แรกนะคะเรือพายเนี่ยกันยายนพ.ศ. 2542นะคะก็เปิดเป็นเวลานานมา10 กว่าปีแล้วนะคะก็จะมีแพผูกติดต่อกันนะคะประมาณ10 กว่าแพนะคะส่วนทางด้านบนนะคะส่วนเมื่อเรามองไปทางด้านหน้านะคะเราก็เห็นกับสะพานแขวนนะคะของทางเทศบาลตำบลลำพญานะคะได้จัดสร้างขึ้นมานะคะการสร้างขึ้นนะคะเพื่อให้ชาวบ้าน2 ฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะคะได้สัญจรสะดวกสบายนะคะรถ4 ล้อไม่อาจข้ามได้นะคะข้ามได้แต่รถ3 ล้อกับ2 ล้อนะคะเพราะว่าสะพานจะมีขนาดแคบนะคะแล้วก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะค่ะสร้างเสร็จนะคะเมื่อวันที่27 กรกฎาคม พ.ศ. 2546นะคะชาวตำบลลำพญานะคะชื่อว่าโรงสีไฟไทยรัฐนะคะก็ปิดกิจการลงไปนานแล้วนะคะท่านหมอสมหมายวิไลรัตน์นะคะค่ะและถัดมานะคะก็จะเป็นตลาดเก่าโคกพญานะคะหรือว่าตลาดเก่าลำพญานะคะในสมัยก่อนนะคะได้มีชาวจีนนะคะอพยพมาสร้างถิ่นฐานอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ได้ทำเป็นแผ่นนิยมขายกันนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็เหลือแต่การค้าขายธรรมดาแล้วนะคะการปลูกบ้านนะคะก็จะปลูกบ้านหันด้านเข้าหากันนะคะในสมัยก่อนนะคะจะเรียกว่าบ้านเก่าเหลาเต็งนะคะปลูกในสมัยเก่านะคะในรัชกาลที่5นะคะ ค่ะและถัดมานะคะก็จะ
จะเป็นศาลเจ้าอาม่าหรือว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวตำบลลำพญาและตำบลใกล้เคียงนะคะ การแสดงงิ้วนะคะ1 ปีก็จะมี1 ครั้งนะคะค่ะแล้วถัดมาซ้ายมือเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพักอดีตกำนันอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณมนัสธรรมเจริญนะคะท่านก็ชอบอนุรักษ์ของเก่านะคะมีกันไถงัวกันไถควายนะคะนะคะชื่อว่าเสงเจียวนะคะได้เกิดเพลิงไหม้ถึง2 ครั้งนะคะครั้งที่2ไม่อาจซ่อมแซมได้นะคะเลยปิดกิจการลงนะคะถ้าโรงสีไฟนะคะก็คือโรงสีข้าวนะคะในสมัยก่อนนะคะใช้ไอ้น้ำนะคะในการขับเครื่องจักรนะคะแล้วก็ใช้แกะเป็นวัตถุเชื้อเพลิงนะคะค่ะและทางแถบด้านขวามือนะคะเราจะเห็นกับตัวธรรมชาตินะคะก็จะปลูกในต้นโมกน้ำนะคะต้นโมกก็มี2 ชนิดนะคะคือโมกน้ำแล้วก็โมกมันนะคะด้านซ้ายมือนะคะหลังคาสีส้มนี่นะคะก็คือบริษัทกำกล้วยไม้นะคะชื่อว่าบริษัทลำพญาฟลาวเวอร์จำกัดนะคะจะจัดกำกล้วยไม้นะคะเป็นช่อเป็นกำนะคะส่งทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสาขาย่อยนะเวนี้ทั้งหมดนะคะประมาณ10 กว่าหลังนะคะมองไปทางคลองข้างบ้านนะคะท่านตะนำฐานเรือกระแทงนะคะเราปลูกบ้านพักไว้ประมาณ2-3 หลังนะคะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะทางแถบด้านซ้ายมือนะคะเรียกว่าต้นจามจุลีหรือว่าต้นก้ามปูนะคะเนื้อไม้ทางด้านในนะคะจะมีลวดลายที่สวยงามนะคะก็เหมาะสำหรับทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะมัธยมศึกษาปีที่3นะคะเรือที่สวนกับเรานี้นะคะก็ไปวัดบางพระวะหลงไปวัดบางพระวะหลงก็เปิดเช่นเดียวกับเรานะคะจะออกในรอบเที่ยงครึ่งนะคะท่วมนะคะสังเกตจากเสาบ้านนะคะจะมีคราบน้ำอยู่นะคะแห่งนะคะอย่างเช่นนะคะวิทยาลัยที่บางแก้วฟ้านะคะโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะคะบ้านพักคนชรานะคะแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนทางด้านหน้านะคะข้าหลวงพ่อเปิ่นนะคะมรณภาพเรือก็ล่องแม่น้ำท่าจีนมาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงโซนนี้นะคะซึ่งเป็นโซนที่ไว้สำหรับช้อปปิ้งค่ะประจำคุ้งน้ำเลยนะคะเรือก็จะพาเรามาจอดบริษัทโคโค่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะซึ่งเขาผลิตพวกครีมทามือสารสกัดจากมะพร้าวสกัดเย็นสกัดร้อนอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจะเป็นแหล่งให้คนเข้าไปช้อปปิ้งนะคะนี่ก็จะเป็นแม่น้ำตรงนั้นก็จะมีท่าเรือนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะสำหรับล่องในคุ้งน้ำเรามาดูว่าในโคโค่ดีโคโคนัทเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ขึ้นไปข้างบนนะมันก็จะเป็นพวกครีมอาบน้ำแชมพูสระผมโลชั่นบำรุงผิวขัดตัวอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเขาก็จะเป็นโปรดักต์นะคะท้องถิ่นนะเขาว่าแบบนั้นก็จะมีให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาช่วยกันลองทาลองถูดูว่าชอบอะไรอย่างไงนะคะคนก็ได้เทสกันดูส่วนเจเจอากาศร้อนมากเลยวันนี้นะคะโคโคนัทโคโค่ทามือกินไม่ได้ก็เลยออกไปหาไอติมกินดีกว่านะคะกินไอติมถั่วดำได้เย็นชื่นหัวใจขึ้นมาสักนิดนึงค่ะแล้วก็ล่องมาต่อกันที่วัดบางพระค่ะตรงนี้เลยเรือก็จะจอดให้เราอยู่ที่ประมาณ15 นาทีนะคะสำหรับท่านที่อยากขึ้นไปไหว้พระนะคะ
ใครก็ที่มันร้อนนะคะก็สามารถไปนั่งชิวๆให้อาหารปลาก็ได้ค่ะเมื่อไหว้พระแล้วนะคะประชาชนทั้งหลายก็ขึ้นเรือกลับขึ้นมาค่ะแล้วก็บอกลาวัดบางพระนะคะเพื่อจะเดินทางย้อนกลับไปที่ท่าน้ำวัดลำพญาค่ะวัดลำพญาตรงตลาดน้ำจุดที่เราขึ้นนะคะนี่เราก็จะได้เห็นวิถีชุมชนริมแม่น้ำนะคะทำงานแล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจลูกเล็กเด็กแดงนะคะพี่น้องก็มานั่งเล่นกันสอยมะม่วงมะนาวมากินกันนะคะนี่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านริมคลองแม่น้ำท่าจีนซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะแม่น้ำท่าจีนเนี่ยกว้างเยอะเลยทีเดียวค่ะนี่นะคะบ้านศิลปินค่ะบ้านพี่เป้สีน้ำนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศิลปะด้วยนะคะสำหรับท่านที่สมัครคลาสศิลปะกับพี่เป้ก็จะพาขึ้นเรือนะคะแล้วก็ไปวาดรูปกันนะคะสามารถสมัครเข้าไปได้นะคะขึ้นจากเรือเราก็มาเดินช้อปปิ้งนะคะสินค้าหัตถกรรมชุมชนของชาวบ้านตลาดน้ำวัดลำพญานะคะเพื่อนๆสนใจก็สามารถตามรอยมาเที่ยวได้นะคะเป็นวิถีไทยอาหารเยอะแยะไปหมดนะคะของใช้ของกินเพียบ